สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กับผมคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นไม้หนีบผ้านะครับผมเป็นไม้หนีบผ้าไซส์ใหญ่นะครับจะนำตัวนี้มาทำตัวเป็นตัวลักษณะหนีบของสายยางนะครับเมื่อวางขอบกระมังมันจะร่วงนะครับทีนี้เราจะนำเอาตัวนี้มาประยุกต์ใช้หนีบกับขอบกระมังครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากไม้หนีบผ้าใหญ่ครับผม